สำหรับตอนนี้นะครับที่มีข่าวเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับว่าเรือนั้นได้ไปช่วยคนที่เกาะเต่านะครับอันนั้นเป็นภาพเก่านะครับขณะนี้นะครับเรือจักรีนฤเบศรนะครับยังจอดอยู่ที่ท่าเรือจุกเสม็ดนะครับที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีครับผมครับผมครับผมขณะนี้นะครับความพร้อมบนเรือนั้นนะครับมีความพร้อมแล้ว100%นะครับขณะนี้กำลังรอการประเมินสถานการณ์นะครับเพื่อที่จะออกเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยนะครับถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรทีมข่าว GMM 25นะครับก็จะรายงานให้ทราบอีกครั้งนะครับ